น้องตุลได้มาถึงไหนอะไรครับ น้ำตกสักกุโนทยาถ่ายแม่มั่งเดี๋ยวเราจะพากันไปดูน้ำตกเลยนะอะไรนะเดินไหมล่ะไปบอกแล้วไปเอาสัมภาระไปด้วยนี่นะคะเรากำลังจะเดินลงไปที่น้ำตกค่ะได้ยินเสียงแล้วตื่นเต้นไหมครับเด็กชายตูนมีห่วงยางเข้าด้วยเที่ยวใกล้ๆนี่เองใสไหมต้นไม้เต็มไปตามไปดูกันเลยนี่เรามาถึงน้ำตกแล้วเล่นไหมล่ะน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคอยู่มาถึงน้ำตกแล้วครับดีไหมครับอยากเล่นน้ำไหมครับบอกแล้วระวังครับมาตรงนี้ครับน้ำใสไหลแรงเลยนี่คุณมาถ่ายรูปให้แม่มั่งยืนถ่ายวิดีโอนะไม่ต้องกดอะไรนะอย่าเอามือบังดิไม่เอาจับอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่เดินมาไปไหนเดี๋ยวอะไรนะว่าไงนะอยากไปเล่นอยากไปเล่นเดี๋ยวพี่ตูนเปลี่ยนชุดก่อนนะครับได้น้ำแรงมากวันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะมาเล่นน้ำนักท่องเที่ยวก็มีมาเล่นน้ำบ้างเป็นบางส่วนตอนนี้พี่ตูนกำลังทำการเปลี่ยนชุดเซ็นเซอร์ไหมครับใส่หมวกด้วยดีกว่าแม้ว่าแดดร้อนใส่หมวกก็ก่อนไม่ร้อนตรงนี้ไม่ร้อนเนี่ยนั่งเล่นแถวเนี้ยน่าไปเล่นกับพี่แต่มันจะลื่นหน่อยนะมาโอเคโก้เดี๋ยวแกลื่นพี่ต้นไม่ไหลลงนะระวังลื่นมันมีตะไคร่ขึ้นหันมาลงไปแช่สิแช่เลยถ่ายคนเล่นน้ำครับเป็นไงมั้งครับจะเปลี่ยนมุมกล้องเป็นไงมั้งครับสนุกไหมล่ะได้ยินเสียงไหมนี่เย้เด็กชายตูนเล่นอะไรเหรอเด็กชายตูนเล่นอะไรไปใบไม้มาทำเป็น
ความรุนแรงนะครับ หน้านี้น้ำแรงเหมือนกันเนาะอุ้ยระวังนะระวังนะเล่นน้ำไม่ยอมขึ้นเลยเด็กชายตุลเนาะจะกลับหรือยังคะตุล2 รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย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 สวัสดีค่ะแล้วพบกับครูดาหวันใหม่นะคะ พบกันคลิปหน้าครูดาหวันจะพาไปเที่ยวสนุกและมีสาระดีๆมาฝากอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับคนที่จะกดติดตามในมือถือนะคะกดตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะแล้วก็กดกระดิ่งค่ะปิ๊งแล้วก็กดถูกใจตรงนี้ให้ด้วยนะคะ